ซูมยังซูมล้อมันล้อมันลอยที่นั่งนักเตะด้วยไหลตามได้ถ้าเรานักเตะแล้วล้อมันแต่ไม่เห็นจังหวะขึ้นเหรอพี่วัดบังเห็นป่ะ เห็นต้องลง ซูมด้วย ต้องลงแล้วขึ้นใหม่พี่วัด ซูมด้วยอ่ะ เออแต่ถ้าเราถึงมาแล้วอ่ะไปได้ ก็ลงเลยกดบนพื้นแล้วค่อยยกลงได้สบาย